กี่แผ่น ครับกินแล้วครับ ฮะ ไหน ในเนี้ยกี่แผ่น ไม่มีไม่นับ ไม่ได้นับ กองแป้ง5 กิโล 5 กิโลหมดไหมทุกวัน ครับ โอ้แต่เมื่อวานไม่ได้มาป่ะครับ เมื่อวันเสาร์หยุด หยุดทุกเสาร์ มีอะไรคะ ปกติบางวันเราแต่ไม่ตรงวันหยุด 50 กิโลหรือ10 5 โล 5 โล 50 โล รวยเลยม้วนกันกล้ามขึ้นเลย มันแป้งเดียวกับที่ทำไอ้นานปะ นานอะไร ไอ้แป้งนานที่อินเดียมันเขากินกันบ่อยๆครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ แป้งอย่างเดียวก่อนสูตรไม่เหมือนกัน อ๋อ